นี้ก็มาดูบ้านหลังหนึ่งที่ซิ่งรีโนเวทนะครับต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งจริงๆแล้วหน้าตาหรือว่าภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะแล้วก็เป็นบ้านโมเดิร์นแต่ว่าพี่ก็พอเห็นบางอิเลเมนต์ที่มันจะสื่อไปถึงความเป็นบ้านไทยหรือว่าบ้านแบบ tropical ครับแต่ว่ากับบ้านหลังนี้พอซิ่งรีโนเวทแล้วเนี่ยโหภาพลักษณ์มันดูน่าสนใจมากเปลี่ยนไปหมดเลยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะถามซิ่งก่อนว่าตอนแรกที่มาทำไมเจ้าของเขาถึงอยากจะรีโนเวทเขาต้องการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างครับก็ต้องเล่าก่อนว่าทางเจ้าของเนี่ยมาหาด้วยตอนนั้นเขาก็อยู่บ้านหลังนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเขามีกระดาษที่เขียนฟังก์ชันมาแล้ว ว่าอยากจะ move ฟังก์ชันหลังจากที่เขาใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเขามีความต้องการชัดแล้วว่าแบบเขาอยาก move อะไรไว้ตรงไหนการที่เราเข้ามาก็คือมาช่วยจัดการเอาภาษาสถาปัตยกรรมมาช่วยเอาอินทีเรียมาช่วยว่าจะจัดการกับตัวฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาอย่างไงแต่ก็คือภายนอกเนี่ยไม่ได้มีไอเดียอะไรชัดเจนมีแค่แปลนฟังก์ชันภายในเฉยๆมีไอเดียว่าอยากได้บ้านที่จริงๆโจทย์อันนึงคือไม้คือเขาชอบค่อนข้างชอบไม้จริงฟีลลิ่งของแบบไม้สักไม้จริงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมาด้วยรูป reference ประมาณหนึ่งว่าแบบโอเคอยากได้บ้านแบบที่ออกแนว tropical มีความแบบเป็น material ไม้ที่แบบนำโดดเด่นเหมือนกับเป็นพระเอกของบ้านละกันครับแล้วก็อยากได้บ้านที่ค่อนข้างยูนิคมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครครับประมาณนี้อันนี้คือโจทย์แบบนำมาทำเลยว่าโอเคอยากได้บ้านแบบบ้านไม้แหละแต่ว่าขอไม่เหมือนคนอื่นประมาณนี้ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันถ้าให้เล่าเชิงแบบ before after เลยเราทุบเยอะขนาดไหนหรือมีอะไรที่คงไว้บ้างโอเคก็อย่างแรกเรื่องฟังก์ชันก่อนละกันถ้าเห็นชัดๆเลยถ้าอยู่บ้านหลังดูบ้านหลังอื่นตรงเนี้ยมันจะเป็นโรงจอดรถของเดิมก็คือเป็นโรงจอดรถข้างหน้าบ้าน4คันข้างหน้าคือเสียบเข้ามาได้เลยใช่เสียบเข้ามาได้เลยคราวนี้แล้วก็พอเสียบเข้ามาเสร็จจอดรถหน้าบ้านแล้วค่อยเดินเข้ามาในบ้านซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของที่หนึ่งที่เขาไม่ชอบเลยว่าแบบพอมันบล็อกค่อนข้างจะบล็อกตัววิวที่แบบมองเข้ามาในบ้านเพราะฉะนั้นเขามาด้วยโจทย์ที่แปลกประมาณหนึ่งก็คือมีไอเดียเลยว่าแบบขอรีมูฟอันนี้ออกเลยตัวลงรถเนี่ยแล้วก็จอดรถแบบใหม่ถ้าเห็นข้างหลังเราก็คืออันนี้คือลงรถอันใหม่ที่อันนี้เป็นไอเดียทางเจ้าของเลยว่าเขาอยากจะจอดรถเรียงกันเข้าไปเสียบเพื่อใช้ที่จอดรถให้ได้น้อยที่สุดเพื่อได้ใช้ฟุตปรินท์ให้แบบบีบตัวฟุตปรินท์ที่จอดรถแทนที่มันจะอยู่หน้าบ้านบังตัวบ้านเขาอยากจะเปิดหน้าบ้านออกให้แบบโล่งเห็นวิวสวนเพราะข้างหน้าบ้านก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นบ่อบัวขนาดใหญ่มีวิวภายนอกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการที่จอดรถมาจะดูยากนิดนึงว่าแบบมันต้องถอยใช่แต่ว่าแบบพอทางเจ้าของบ้านเขาก็อยู่2คนคือใช้รถก็ใช้ทีละคันมันก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นคือแบบใช้ก็คันที่จอดไว้ในสุดอาจจะแบบนานๆใช้ทีอะไรประมาณนี้มันก็แบบเหมือนเขาคิดมาแล้วผ่านการคิดแบบการใช้งานฟังก์ชันมาแล้วว่าแบบอยากทำอย่างนี้อันนี้คือเป็นเมเจอร์เชนที่แบบพอเอาอันนี้ออกปุ๊บมันทำให้อันอื่นแบบข้อหนึ่งคือบ้านมันจะดิเฟอเรนซ์แบบมันจะเปลี่ยนไปจากตัวบ้านหลังอื่นเลยคือแบบชัดเจนเลยนะชัดเจนเลยก็คือแบบด้านหน้านี่กลายเป็นพื้นที่แบบโล่งไว้เป็นที่โล่งไว้ซึ่งจริงๆตรงนี้คือเป็นพื้นที่สำหรับอะไรนะสำหรับแบบตอนแรกเป็นพื้นของตัวลงรถเดิมซึ่งจริงๆเราเอาตัวหลังคากับเสาออกไปแล้วแต่ว่าพื้นพอมาคุยกันสุดท้ายมาคุยกันว่าจริงๆจะเอาพื้นออกก็ได้นะแต่ว่าข้อหนึ่งคือมันใช้บัดเจ็ตประมาณหนึ่งการขุดฐานรากเอาตัวพื้นต้องแยกพื้นเหมือนทุบพื้นลงรถออกแล้วเอาตัวพื้นลงรถทั้งหมดออกไปแล้วทำเป็นสวนเนี่ยจริงๆเหมือนจะง่ายเพราะจริงๆแบบพอเป็นงานรีโนเวทคือจริงๆอันนี้ยากประมาณหนึ่งแล้วใช้บัดเจ็ตเสียดายเหมือนกันเสียดายเหมือนกันพอมาคิดดูว่าจริงๆแบบถ้าเกิดเอาอย่างนี้แล้วมันได้แค่สวนได้คือพื้นที่สวนอย่างนั้นเราใช้แบบใช้การออกแบบช่วยไหมก็คือการปรับการออกแบบว่าโอเคงั้นถ้าเกิดมันเอาพื้นออกยากทำไมเราไม่คงพื้นคอนกรีตไว้แล้วก็จัดการตัวรั้วบ้านใหม่ให้มันสอดรับกับตัวพื้นที่มีอยู่เดิมซึ่งอันนี้ที่เห็นก็คือเป็นแรมตัวรถเดิมเลยครับตัวนี้เราก็ไม่ได้ทำเราแค่ทำฟินิชชิ่งเหมือนปูทรายล้างลงไปจากพื้นที่จอดรถเดิมแล้วก็ทำให้ใช้ประโยชน์จากไอตัวพื้นลงรถเดิมที่มันจะจอดได้4คันเนี่ยของใหม่มันก็แค่ต้องการเป็นที่สำหรับรถวิ่งเข้ามาครับเราก็ต้องการแค่นั้นที่เหลือก็คือเราก็จัดการดีไซน์ของรั้วให้มันแบบเหมือนเปิดรับเหมือนใช้ตัวเส้นโค้งเป็น approach โค้งเข้ามาในตัวบ้านก็คือเอาตัวดีไซน์ไปช่วยออกแบบแล้วจัดการตัวสวนกับตัวที่จอดรถเดิมเนี่ย
ให้มันสอดรับกับแลนด์สเคปใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวบ้านที่มันจะเกิดขึ้นด้วยผลลัพธ์ก็คือประหยัดตังค์ไปได้อาจจะเป็นแสนเลยไม่จำเป็นต้องไปลื้อออกมาครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็ที่ทำก็คือเอาถ้าดูชั้น2ตัวบ้านหลังอื่นก็จะเป็นแบบพื้นที่บ้านเต็มๆของเราชั้น2เนี่ยถ้าดูฝั่งขวาของบ้านตัวนู้นก็คือห้องนอนหายไปห้องหนึ่งก็คือตอนตรงระเบียงที่มันมีเหมือนที่นั่งยืดออกมานะแล้วก็มีเป็นค้ำยันอย่างนี้นะก็คือเจ้าของบ้านอยากใช้ห้องนอนแค่2ห้องข้างบนกลายเป็นว่าตัวชั้น2จากเดิมมันเป็นแบบ3ห้องนอน3ห้องน้ำครับเราเอาห้องนอนออกไปห้องนึงเลยกลายเป็นแบบพื้นที่โล่งของชั้น2ที่เป็นระเบียงให้กับห้องนอนมาสเตอร์ก็คือห้องนอนใหญ่มันก็เกิดพื้นที่ว่างที่แบบทำให้บ้านมันดูเหมือนพื้นที่ใช้สอยน้อยลงก็คือกลายเป็นแบบพื้นที่โล่งเป็นเทเรสครับแล้วก็ส่วนของภาษาด้านนอกที่เราเห็นนะที่เป็นหลังคาเฉียงๆออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ถือว่ามันก็เป็นแมสใหญ่เหมือนกันที่เปลี่ยนหน้าตาภาพลักษณ์ของบ้านเลยตรงนี้มันเกิดจากการดีไซน์ยังไงหรือแม้กระทั่งตรงปล่องตรงกลางตรงนี้ที่เป็นส่วนของโถงบันไดเนี่ยครับจริงๆของบ้านเดิมถ้าเห็นในรูปก็คือตัวโถงบันไดมีอยู่แล้วที่แต่ว่าของเดิมมันเป็นกล่องคอนกรีตเรียบๆทรงโมเดิร์นเลยของที่เราเติมเข้าไปถ้าด้านหน้าบ้านชัดๆเลยคือกันศาสตร์2อันนี้ที่เป็นเหมือนกันศาสตร์และค้ำยันเราก็อยากจะเติมอิเลเมนต์เข้าไปโดยให้มันรีเลทกับตัวบ้านเดิมเหมือนล้อกันไปกับตัวบ้านเดิมแล้วก็แบบช่วยให้บ้านมันดูท็อปิคอลดูแบบดูโคซี่ขึ้นโดยการทำไอตัวให้หลังคาเนี่ยเหมือนเป็นกันศาสตร์ของอาคารที่แบบมีค้ำยันออกมาดึงภาษาโบราณมาใช้เลยว่าเป็นบ้านมีค้ำยันแต่ค้ำยันเนี่ยถ้าเห็นก็คือใหญ่มากเป็นเหล็กใหญ่มากตัวนี้เป็นโครงสร้างเหล็กนะเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็มีไม้แค่บางส่วนก็คือเราแบบล้อภาษาของตัวบ้านเดิมมาโดยให้มันดูโคซี่ขึ้นแต่ว่าทำให้ไอตัวอิเลเมนต์เนี่ยมันไม่ดูแลรักษายากขึ้นไปแทนที่มันจะต้องใช้ไม้แบบท่อนใหญ่มากเพื่อรับหลังคาใหญ่ก็ใช้เป็นโครงสร้างเหล็กที่ทาสีให้มันกลมกลืนกับตัวบ้านไปแล้วก็กลมกลืนกับตัวภาษาฝ้าไม้ที่แบบอาจจะมีไม้จริงบางส่วนแล้วก็หลังคาแบบไม้ซีด้าไม้จริงแต่ว่าตัวโครงสร้างเป็นเหล็กหมดเลยแล้วก็มีกระจกบางส่วนแบบมีกันศาสตร์มาเข้ามาสอดรับกับอิเลเมนต์บางส่วนครับที่เราเติมก็คือตัวหลักๆคือตัวกันศาสตร์2อันเนี้ยที่แบบเหมือนเราเสียบกันศาสตร์2อันเข้าไปก็คือจบเลยบ้านภาษาทั้งหมดเพราะข้างหลังเราใช้หลังคาเดิมหมดเลยครับจริงๆถ้าเกิดว่ามองดูอย่างบ้านเพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยมันก็พอเห็นลักษณะของส่วนของจั่วนะหรือส่วนที่ยึดมาและค้ำยันมันมีอยู่แล้วนะมีอยู่แล้วแต่นี่เหมือนแบบซิ่งก็ขยายให้มันชัดขึ้นนะใช่เหมือนจริงๆเราอยากให้บ้านมันไม่แปลกแยกกับเพื่อนบ้านภาษาไปด้วยกันจะบอกว่ากลมกลืนไม่ได้เพราะมันค่อนข้างแบบเจ้าของบ้านก็อยากได้บ้านที่มันสเปเชียลพิเศษหน่อยด้วยสีด้วยมูดแอนด์โทนแต่ว่าภาษามันกลมกลืนกับตัวหมู่บ้านในหมู่บ้านเดิมครับแต่ว่าส่วนที่เป็นเทเรสตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเหมือนแบบโครงสร้างเปลือยๆนะล้อไปกับตัวทำเหมือนเป็นตัวโครงสร้างที่แบบอาจจะเป็นบ้านโบราณที่แบบมีค้ำยันขึ้นไปแล้วก็มีตัวระแนงไม้ที่แบบเป็นระแนงไม้ช่วยกันแดดอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเห็นไกลๆเหมือนจะเป็นไม้อันนั้นเหล็กหมดเลยดูเนียนตอนที่ดูภาพนิ่งก็คิดว่าดูเหมือนเป็นไม้หรือไม้เทียมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้อยากให้พูดถึงบริเวณโถงบันไดตรงนี้นึงครับจะเห็นว่ามันมีลักษณะของการแบบทั้งเปิดโชว์เป็นช่องแสงนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นลักษณะเหมือนแบบบานเกล็ดใช่ไหมฮะครับก็จริงๆมันมาจากตัวโจทย์ของเจ้าของแหละว่าพระเอกคือไม้สักเลยเพราะฉะนั้นเราก็พยายามใช้ตัวไม้สักเนี่ยมาอัดแอปเป็นตัวภาษาสถาปัตยกรรมหลายๆส่วนในตัวบ้านข้างหน้าเราก็อยากให้ตัวหลังคาไม้ซีด้าข้างหน้าเนี่ยมันไปด้วยกันกับตัวภาษาของหน้าต่างเราก็เลยทำไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เป็นคอนกรีตน่ะเป็นตัวผนังเดิมแล้วเราก็เจาะเอาอิฐบล็อกเข้าไปอัดแอปทำให้เป็นช่องแสงมีแบบแพทเทิร์นขึ้นไปส่วนด้านหน้าจริงๆเราเก็บคานถ้าเห็นข้างล่างมันจะเป็นคานเดิมเป็นคานบ้านเดิมหมดเลยแล้วพื้นที่ข้างใต้ตรงนี้นี่คืออันนี้ก็คือเหมือนเป็นมันจะปิดถ้าตัวบ้านเดิมก็คือมันปิดเลยเป็นพื้นที่เก็บของใต้บันไดอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นพื้นที่เก็บของใต้บันไดแล้วก็จริงๆมันไม่ใช้จากในตัวบ้านตอนที่รีโนเวทเราก็มาดูโครงสร้างเดิมของบันไดแล้วก็ทลายตัวข้างล่างออกมันก็กลายเป็นสวนแทนแล้วก็เหมือนว่าบันไดมันลอยอยู่เป็นชานบันไดบ้านที่แบบลอยอยู่เหนือสวนดูน่าสนใจเลยนะแล้วก็ตัวข้างหน้ามันก็จะเป็นฟาสาดบานเกล็ดไม้เป็นภาษาบ้านเดิมแล้วก็เราก็ซ้อนตัวมุ้งกันยุงเข้าไปในบ้าน
เพื่อให้มันแบบเราอยากได้ลมเข้าไปอยู่ตรงระบายอากาศในโถงบันไดอยู่แต่ว่าไม่อยากให้แมลงเข้าไปก็ใช้ตัวอันเนี้ยเป็นอิเลเมนต์แต่ว่าพอมองจากข้างนอกมันก็จะเห็นเป็นบานเกล็ดไม้ที่แบบให้มันดูภาษาแบบถ่อมตัวมีความเป็นไม้มีความโคซี่ขึ้นแล้วก็ท็อปิคอลครับซึ่งก็จะเห็นว่ามีใช้ตรงส่วนของประตูทางเข้าหลักตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่พูดถึงตัวเป็นแบบลักษณะของบล็อกช่องลมตรงนี้ครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดดูดีๆจะเห็นว่ามันมีกระจกอยู่ใช่ไหมฮะถ้าอย่างบางจุดเองก็เหมือนติดมุ้งลวดด้วยจริงๆมีลงจากรถใช่มี2ภาษาที่ใช้ก็คือเราอยากเล่นลูกเล่นของตัวอิฐบล็อกอันนี้เข้ามาก็คือเป็นแบบเป็นแพทเทิร์นแบบกิมมิคเล็กๆในบริเวณโถงบันไดซึ่งโถงบันไดอ่ะสิ่งที่ใช้คือเอาอิฐบล็อกช่องลมธรรมดาเนี่ยแหละที่เป็นบล็อกมาตรฐานของซัพพลายเออร์เราเอามาประกบกัน2อันหน้าหลังแล้วก็ใส่กระจกลงไปตรงกลางเวลาเปิดไฟในโถงบันไดมันสามารถเรืองออกมาเป็นแบบแสงวิบวับตอนกลางคืนได้เพราะงั้นนะตัวเนี้ยเราต้องการแสงแล้วก็แพทเทิร์นเพราะงั้นเราต้องการแค่ช่องที่เป็นกระจกไม่ต้องการลมไม่ต้องการแมลงเข้าไปแล้วก็เอากระจกซ้อนเข้าไปแล้วก็ทำให้มันเป็นไอตัวบล็อกแก้วเนี่ยเป็นลูกเล่นของตัวโถงบันไดส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ใช้จะเป็นโรงรถที่แบบเป็นช่องแสงที่อยากให้ลมมันระบายอากาศในส่วนกาลาดเหมือนเป็นกาลาดโรงรถไอตัวเนี้ยเราใช้อิฐบล็อกตัวเดียวกันเลยเอามาประกบกันแล้วก็ใช้มุ้งกันยุงอยู่ตรงกลางเปลี่ยนไส้ตรงกลางแทนใช่เปลี่ยนไส้ตรงกลางแทนตอนนี้มันก็กลายเป็นว่าฟังก์ชันของอิฐบล็อกมันกลายเป็นให้ลมโฟลว์ผ่านได้แต่แมลงเข้าไม่ได้ครับตอบ2ฟังก์ชันอะไรตอบ2ฟังก์ชันครับขึ้นอยู่กับว่าอิเลเมนต์เราอยากให้มันทำอะไรหน้าที่อะไรครับโอเคให้พูดถึงเรื่องสวนนิดนึงได้ไหมฮะสำหรับพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยวิธีการในการที่จะตกแต่งสวนจริงๆก็จะเห็นว่ามันก็ define space หรือว่าบ่งบอกเรื่องของทิศทางในการเดินเข้าและออกใช่ที่จริงๆงานสวนก็จะมีเป็นทางพาร์ทเนอร์ในออฟฟิศที่แบบเป็นแลนด์สเคปมาดูแลดีไซน์ให้เขาจะวางแบบมีการวางฮาร์ดสเคปมีการวางซอฟต์สเคปที่มันแบบมีเส้นสายของตัวงานแลนด์สเคปที่มันแบบสอดรับกับตัวต้นไม้แต่ละต้นพุ่มไม้แต่ละพุ่มแล้วก็จะเห็นว่ามีการใช้อิฐบล็อกที่แบบทำให้หญ้ามันแซมขึ้นมาได้แล้วบางส่วนก็จะมีแบบการโรยกรวดพวกนี้มันมีการดีไซน์ให้มันสอดรับกับตัวแอปโพสหน้าบ้านบางส่วนก็ได้ใช้ตัวทรายล้างที่ทำเป็นก้อนเป็นเหมือนเป็นแบบแพทเทิร์นทางเดินพวกนี้ก็ทางแลนด์สเคปเราก็ดีไซน์ให้ตัวแอปโพสของบ้านแอปโพสของการเดินการทางเข้ารถอ่ะมันสอดรับกันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องพุ่มไม้ต่างๆด้วยที่แบบสอดรับกันโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินเข้าไปด้านในบ้านกันก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวก็จะว้าวเพราะว่าสเปซภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงน่าสนใจเหมือนกันครับคลิปนี้เรามีไทยอินด้วยนะครับผ้าปูที่นอนที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ช่วยชะลอวัยได้ช่วยบำรุงผิวหน้าแล้วก็ไม่ทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าเราด้วยนะครับหลายคนฟังแล้วอาจจะสงสัยเฮ้ยมันทำได้จริงเหรอนี่คือผ้าปูที่นอน Northern Collection จาก Lotus Attitude นะครับเส้นใยเขาจะทอด้วยความละเอียด990เส้นต่อ10ตารางเซนติเมตรนะครับทำให้เนื้อผ้านุ่มนวลสัมผัสเรียบเนียนแล้วเวลาที่นอนก็จะช่วยลดการเสียดสีหรือว่ากดทับบนใบหน้านะครับทำให้ไม่เกิดริ้วรอยบนใบหน้าเป็น Anti Aging Micro Silk เลยครับนอกจากนั้นยังมีนวัตกรรม Aloe Vera Tech นะครับช่วยให้ผิวสัมผัสของผ้าคล้ายกับด้านในของว่านหางจระเข้ครับเวลาเราสัมผัสนี่ก็จะรู้สึกนุ่มลื่นแล้วก็เย็นสบายครับที่เจ๋งก็คือขณะที่เรานอนเนี่ยผิวหน้าเราก็จะได้รับการดูแลไปด้วยช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้นุ่มนวลไปอีกครับแม่อะไรกันครับเนี่ยมีแบบนี้ด้วยนะครับส่วนใครที่เป็นภูมิแพ้เหมือนผมก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขามีระบบ Air Flow System นะครับจะช่วยให้ผ้าไม่อับชื้นไร้ปัญหาไรฝุ่นและตัวผ้าเองก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานที่สำคัญพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวผ้ามันจะนุ่มขึ้นอีกด้วยครับผ้าปูที่นอน Northern Collection ก็จะมีให้เลือก3ขนาดนะครับก็คือ3ฟุตครึ่ง5ฟุต6ฟุตนะครับเวลาที่เราปูเนี่ยจะรองรับความหนาของที่นอนได้สูงถึง14นิ้วเลยนะครับและถ้าเกิดว่าเราซื้อครบเซตเนี่ยก็จะมีทั้งผ้าปูที่นอนมีผ้านวมมีปลอกหมอนแล้วก็มีปลอกหมอนข้างให้ด้วยนะครับส่วนโทนสีเนี่ยมีให้เลือกมากถึง9โทนสีเลยนะครับแล้วก็เป็นโทนสีธรรมชาติทั้งหมดสวยทุกสีครับเราสามารถเลือกให้แมทช์กับอินทีเรียหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนของเราได้นะครับใครที่อยากจะดูโทนสีหรือว่าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปดูได้ที่www.lotusattitude.com นะครับหรือเข้าไปที่ Facebook Lotus Attitude ได้เลยครับโอ้บรรยากาศข้างในนี่คือเป็นคอร์ดแบบสวยมากเลยฮะแล้วก็มีบ่อปลาด้วย
แต่ต้องให้ซิ่งย้อนนิดนึงว่าการเปลี่ยนแปลงสเปซภายในเนี่ยคือทำเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างรูปที่พี่เห็นตอนแรกมันจะเป็นคอร์ดที่เป็นคอร์ดต้นไม้แล้วก็เป็นดินแล้วก็สเกลดูจะเล็กกว่านี้เนาะใช่ครับเดี๋ยวให้ซิ่งเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างฮะจริงๆหลักๆถ้าเห็นเสาตัวเนี้ยอันนี้คือเสาบ้านเดิมก็คือถ้ารูปที่ผมส่งให้พี่ครับก็คือถ้าจะเห็นว่าตัวคอร์ดมันเล็กกว่าเพราะว่าตัวบ้านเดิมตอนนี้ผนังบ้านเดิมมันอยู่แนวนี้เลยก็ผนังแนวนี้เลยใช่มันก็จะเป็นบ้านเก่าที่เหมือนกับบ้านล้อมคอร์ดที่เวลาเราเข้าจากห้องนึงมันก็จะแบบเดินเข้ามาห้องนึงทะลุไปอีกห้องนึงแล้วก็ทะลุไปอีกห้องนึงล้อมเป็นวงกลมคอร์ดอย่างนี้แต่ของที่เรามาทำอย่างแรกเลยพอได้โจทย์จากลูกค้าว่าตัวฟังก์ชันแต่ละอันมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยอย่างแรกที่เราทำคือมาเรื่องคิดกันเรื่อง circulation เรื่องแบบ flow ภายในการเดินในบ้านดังนั้นสิ่งที่เราทำพี่คิดว่าสำคัญที่สุดของชั้น1เลยคือการ push ตัวพื้นที่ฟังก์ชันตรงเนี้ยเข้ามาพอพุชตรงเนี้ยประมาณ1 เมตรกลายเป็นว่าตรงเนี้ยกลายเป็นทางเดินแบบกึ่งภายนอกแทนมันก็จะเป็นแบบพื้นที่กึ่งภายนอกที่เราเดินมาจากที่เมื่อกี้เข้ามาจากทางหน้าบ้านเราพยายามพุชทั้ง2ห้องคือหลักๆคือเราพุช2ห้องคือห้องทำงานกับตัว pantry เข้าไปประมาณ1 เมตรนิดๆเพื่อให้เกิดตัวพื้นที่ตรงเนี้ยที่เป็นพื้นที่กึ่งภายในภายนอกที่แบบเดินใต้ชายคาของชั้น2พอชั้น2มันอยู่ที่เดิมเลยเห็นว่าแบบอันเนี้ยจากเดิมที่ข้างล่างชั้น1มันเป็นผนังในบ้านก็กลายเป็นว่าตัวทางเดินของชั้น1มันเป็นพื้นที่กึ่งมีเชดดิ้งของชั้น2ช่วยแล้วก็เป็นทางเดินที่แบบ Open Space ฟังก์ชันทั้งหมดของชั้น1พอมันถูกพุชอย่างเงี้ยมันก็เกิดตัวแกประหว่างห้องที่สามารถทำให้แต่ละห้องมันเปิดเข้าหาคอร์ดกลางได้เต็มๆรับลมรับโฟลว์ของ ventilation ได้หมดทุกห้องโดยไม่ต้องเดินผ่านห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งจริงๆถือว่าตรงนี้สำคัญมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวทางเดินเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเสียพื้นที่นะจากเดิมเรามีพื้นที่ห้องกว้างๆตามแนวเสานี้นะอันนี้ทำไมผลักออกไปแล้วกลายเป็นทางเดินเป็นชานแบบนี้มาแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มองว่ามันเป็นเพียงแค่ทางเดินจริงๆมันเป็นที่ที่เราสามารถนั่งสมมติเรานั่งคุยกันให้ดูเลยก็ได้แล้วก็มันก็มีฟังก์ชันในเชิงแบบเป็น semi outdoor อย่างที่ซิ่งบอกใช่ครับและพี่ว่าคีย์สำคัญเลยคือการเชื่อมโยงระหว่าง indoor outdoor นะใช่ซึ่งตรงนี้มันทำให้สเปซมันเปลี่ยนไปเยอะเลยยิ่งเปลี่ยนค่อนข้างเยอะถ้าเป็นของเดิมคือเหมือนกับในห้องแล้วก็เป็นหน้าต่างแล้วก็เป็นส่วนเลยเป็นส่วนเลยมันเหมือนเป็นคอร์ดที่สำหรับมองมากกว่าคือเดินได้ก็จริงแต่ไม่รู้สึกเท่านี้ไม่ได้เชื้อเชิญเข้าไปใช้เข้าไปใช้เท่าไหร่อันนี้คือแบบโอ้โหอยากจะมานั่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ซิ่งเปลี่ยนให้มันเป็นบ่อปลาด้วยก็เป็นจริงๆเป็น input จากออเดอร์ว่าแบบอยากได้แบบบ่อปลาธรรมชาติสร้างบรรยากาศมีเสียงน้ำอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้พูดถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนสเปซในบ้านนี้บ้างฮะโอเคเรารู้ว่ามีการเปลี่ยนขนาดบริเวณคอร์ดกับชิปผนังอะไรในภาพรวมของชั้น1เราเปลี่ยนสเปซห้องไปยังไงบ้างฮะจริงๆชั้น1เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเปลี่ยนเกือบหมดเลยก็คือมันมาจาก input ของ owner เขามาด้วยกระดาษที่วางฟังก์ชันไว้อยู่แล้วว่าแบบบอกอาจารย์ให้เลยห้องไหนอยากจะ move ห้องไหนไปอยู่ห้องไหนตัวครัวหรือแพนที่มันจะอยู่ฝั่งขวาของบ้านตัวนั้นที่ตอนนี้เป็นโรงจอดรถเขาก็มีโจทย์แรกว่าขอ move ครัว pantry มาอยู่ตัวส่วนใจกลางบ้านเลยที่เป็นแบบเหมือนเป็นหัวใจของบ้านก็คืออยู่ตรงกลางคอร์ดopen แบบหาตัวคอร์ดแล้วก็มีชานใหญ่ๆสามารถใช้งานได้อย่างแรกอย่างที่สองคือมันก็จะมีอีกแค่2ฟังก์ชันคือเป็น living แล้วก็ของเดิมจริงๆตัวนี้เป็นห้องทำงานแต่ตอนนี้เหมือนกับเขาใช้ไปสักปีกว่า2ปีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันปรับเปลี่ยนเป็นห้องแบบอเนกประสงค์เพื่อนมาหรือตั้งทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆก็สามารถใช้ตัวนี้ได้หรือจะเป็นห้องกินข้าวก็ได้อันนี้ก็จะเป็น3ฟังก์ชันหลักที่แบบสำหรับชั้น1สำหรับชั้น1นี่เราก็เดินมาดูส่วนของครัวกันนะครับเดี๋ยวให้ซิ่งเล่านิดนึงว่าการเอาครัวมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันแตกต่างจากตำแหน่งเดิมยังไงบ้างฮะก็เป็นโจทย์ของโอนเนอร์ที่บอกเขาก็เขียนมาเลยว่าเนื่องจากถ้าเห็นอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยจะค่อนข้างแบบทำอาหารจริงจังแบบดริปกาแฟใช้อุปกรณ์อะไรจริงจังเพราะฉะนั้นเขาอยากได้แบบครัวที่มันแบบฟังชั่นอลมากๆที่แบบสามารถทำอาหารได้จริงจังแบบแล้วก็ระบายอากาศดีๆอยากให้แบบอยู่ใจกลางบ้านที่แบบเป็นพื้นที่สำคัญที่สุดของบ้านเพราะแบบค่อนข้างแบบใช้เวลาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็มีมา
ส่วนตรงนี้ปุ๊บเราก็มาจัดการเรื่องแบบจะทำยังไงให้มันแบบโฟลว์ของแบบตัวครัวเนี่ยมันใช้งานได้ทั้งวันแล้วก็ไม่เป็นรบกวนตัวอื่นถ้าเมื่อกี้ก็ที่บอกก็คือเราเอาตัวชานออกไปละที่แบบมีชานที่แบบสามารถเดินผ่านครัวได้โดยแบบเข้าจากตัวชานตัวนี้แล้วก็เราก็ทำตัวประตูบานเลื่อนที่แบบมีบานเลื่อน4บานที่สามารถแบบเลื่อนมาปิดเป็นครัวถ้าสมมติจะอยากให้แบบเปิดแอร์นั่งทานข้าวกันก็แบบสามารถปิดตัวนี้ได้หรือถ้าจะทำกับข้าวอยู่อ่ะก็เปิดโอเพนหมดระบายอากาศให้หมดก่อนแล้วก็ปิดแอร์นั่งทานข้าวกันครับจริงๆตรงนี้มันก็คือเป็นไดนิ่งไปด้วยเลยใช่ไหมเป็นไดนิ่งด้วยเลยไม่ได้มีโต๊ะกินข้าวแบบไม่ได้มีโต๊ะกินข้าวแบบจริงจังครับก็จะแบบคนนั้นก็จะอยู่สองท่านก็จะแบบทานข้าวกันตรงนี้แล้วจริงๆมูฟไปกินข้าวตรงนั้นก็ได้มีมันเป็นส่วนแบบมัลติเพอร์โพสที่เมื่อกี้บอกก็คือเป็นโต๊ะนั่งทำงานได้นั่งทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้หรือจะเป็นไอแลนด์เตรียมของปรุงอะไรก็พอใช่ก็เป็นแบบตัวนี้ก็กึ่งแบบไอแลนด์ไปด้วยเลยตัวนี้เป็นตู้เย็นเตาอบอะไรเงี้ยมันเรียบไปกับผนังเลยครับส่วนตัวด้านหลังอ่ะด้วยความที่เราอยากให้บ้านมันโอเพนด้านหน้าเข้าหาคอร์ดส่วนตัวด้านหลังอ่ะอยากให้มันแบบพอเป็นเซอร์วิสติดกับบ้านข้างๆด้วยปุ๊บก็อาจจะมีตัวแผงไม้มาบังส่วนหนึ่งแล้วก็อยากให้ภาษาของตัวบ้านที่มันเป็นบ้านท็อปิคอลมีภาษาของช่องเปิดไม้แล้วก็มีการเปิดระบายอากาศแบบตัวเรียกว่าบางกระทุ้งไม้แบบโบราณนิดนึงเอามาใช้ผสมกันระหว่างแบบเก่ากับใหม่ครับจริงๆเราก็จะเห็นการผสมแบบนี้ในภาพรวมของตัวบ้านด้วยใช่ไหมอย่างแบบชั้น1ชั้น2อะไรอย่างนี้ก็เป็นชั้น1โมเดิร์นชั้น2ก็จะมีความเป็นแบบอาจจะมีกลิ่นไทยกลิ่นความเป็นท็อปิคอลเข้ามาอะไรใช่เพราะจริงๆที่มันดูโมเดิร์นเพราะว่าชั้น1เราอยากให้แบบพอมันมีคอร์ดต้นไม้แบบใช้งาน Open Space เราก็อยากให้ตัวกระจกชั้น1มันสามารถเปิดบานเลื่อนได้หมดทุกห้องใหญ่ๆเป็นแบบหรือถึงไม่เปิดปุ๊บมันก็ยังสามารถมองวิวข้างนอกได้แบบเยอะๆเต็มที่ที่สุดเพราะฉะนั้นบานเลื่อนอลูมิเนียมเลยถูกเอามาใช้แต่เราก็พยายามทำสีบานเลื่อนอลูมิเนียมให้มันแบบซับเทิลไปกับไม้ก็คือมันจะออกเป็นสีแบบอมเทาตุ่นๆไม่ได้ดูเป็นอลูมิเนียมสีดำสีขาวอย่างนั้นครับอย่างชุดครัวก็จะเป็นโทนสีประมาณเดียวกันนะใช่ว่าออกครีมครับแล้วอย่างฝ้าเองก็ใช้เป็นไม้หมดเลยเมื่อกี้คือทุกห้องเลยใช่ไหมฮะใช่ครับตัวฝ้าชั้น1ชั้น2ก็จะเป็นแบบตัวไม้สักจริงหมดเลยตัวชานไม้เมื่อกี้ที่นั่งกันอยู่ด้วยก็จะเป็นแบบไม้สักจริงครับเพราะฉะนั้นมันภาษาเรียกว่า accent ของไม้มันจะค่อนข้างชัดมากในบ้านนี้เราก็แค่จัดการตัวสีตัวอื่นแล้วก็มาคิดตัวโทนสีสกรีมสีให้มันแบบไปด้วยกันกับตัวความ topical ของไม้แล้วก็ภาษา texture ด้วยที่มันจะสอดรับกับตัวภาษาของไม้จริงครับทีนี้อีกจุดหนึ่งที่อยากถามก็คืออย่างวิธีการที่เราเอาตัวประตูบานเลื่อนเนี่ยพอดันไปสุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปกองกันอยู่ในพื้นที่ของโซนครัวนะสุดท้ายมันไปกองกันอยู่ในพื้นที่อีกจุดหนึ่งที่คือซิงค์เจาะเหมือนเป็นช่องลมใช่จริงๆแบบตั้งใจให้เป็นช่องลมด้วยแล้วก็เป็นส่วนที่เราจะกองประตูด้วยเพราะว่าอันเนี้ยด้วยความที่เขาให้ความสัมพันธ์กับก้อนนี้เพราะฉะนั้นอิมเมจที่เราอยากออกแบบตอนแรกเราอยากให้ห้องนี้มันโล่งต้องโล่งจริงนะพอเปิดประตูหมดคือโล่งหมดเลยโดยไม่เห็นประตูอลูมิเนียมเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในห้องเนี้ยมันจะมีซอกซ็อกเก็ตที่เราแบบทำแยกระหว่างห้องทำงานกับห้องครัวเป็นแผนที่ไว้ประมาณ1 เมตรซึ่งอันเนี้ยถูกออกแบบให้มันกว้างพอเท่ากับตัวบานอลูมิเนียมนี้เลยแล้วจริงๆถ้าดูจากซอกตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนซ็อกเก็ตที่เราเว้นไว้ให้ถ้าเกิดปิดประตูกระจกนี้แทนมันก็จะเป็นพื้นที่เหมือนให้ลมมันโฟลว์ผ่านพื้นที่2ห้องนี้เข้ามาสู่คอร์ดตรงกลางที่สามารถให้ลมโฟลว์เข้ามาในบ้านได้เพราะจริงๆถ้าเราปิดบ้านรอบถ้านึกภาพก็คือเหมือนกับเป็นคอร์ดปิดหมดเลยแล้วก็เปิดแค่ข้างบนถ้ามันไม่มีไอตัวรูนี้มาถ้าเราไม่ได้เปิดห้องมันก็จะเป็นคอร์ดที่ปิดเลยปิดสนิทพอมันมีไอตัวรูนี้ปุ๊บมันก็สามารถลมมันก็สามารถโฟลว์เข้ามาในคอร์ดนี้ได้ครับแต่จริงๆก็อย่างที่ซิ่งบอกไปคือจริงๆทุกห้องที่เราเห็นเนี่ยเป็นประตูบานเลื่อนนะสามารถเปิดได้2ฝั่งด้วยจริงๆก็เปิดได้2ฝั่งได้หมดเลยครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เราไปดูอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วน living ครับที่ลองเปิดประตูบานเลื่อนดูครับเพื่อเชื่อมโยงกับส่วนของคอร์ดตรงกลางนะถือว่าบรรยากาศดีเลยตรงนี้ถ้าให้พูดถึงเรื่องทิศนิดนึงฮะหน้าบ้านนี่คือเป็นทิศตะวันออกใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้ตะวันตกช่วงเช้าก็คือแดดก็จะเข้าจากข้างหน้าใช่ครับคือห้องนี้เราจะไม่ได้พุช
ตัวระเบียงเข้ามาเพราะว่าด้วยฟังก์ชันอลห้องมันควรจะแบบกว้างเท่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้มันเป็นห้องสุดท้ายปลายทางเดินแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะถูกทำเป็นห้องแบบโถงใหญ่ที่ตรงเนี้ยเชื่อมกัน2ห้องก็คือเป็นแบบห้องลิฟวิ่งตรงนี้แล้วก็เป็นโถงบันไดซึ่งตัวนี้ถูกกั้นด้วยประตูบานเลื่อนเหมือนกันซึ่งสามารถเปิดได้หมดอีกเหมือนกันครับทีนี้ในส่วนของฟังก์ชันของแกนเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเดิมมันเป็นเหมือนห้องอะไรยังไงจริงๆก็เป็นแกนเดิมเป็น living dining living เหมือนกันเป็นแบบเหมือนกับตัวครัวพอครัวอยู่ด้านนู้นปุ๊บมันก็จะเป็นครัว pantry living dining เป็นแบบสเปซใหญ่ตรงนี้แต่พอเราพุชตัว pantry ไปอยู่ตรงนั้นแล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเหลือแค่ฟังก์ชันแบบ living อย่างเดียวแล้วก็พอมันลงรถของ owner มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาก็อยากให้มี access ทางหนึ่งก็คือทางเข้าใหม่ที่เข้าได้จากลงรถเลยเมื่อกี้เราเข้าจากด้านหน้าที่เป็นแบบระเบียงตรงนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบประตูทางเข้าอีกอันหนึ่งเรียกว่าเป็นส่วนตัวขึ้นแล้วกันก็คือเป็นแบบเข้าจากตัวลงรถเลยแล้วก็ลงรถตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าประตูตรงนี้แล้วมันสามารถขึ้นถ้าเกิดไม่ได้มาอยู่ living เนี่ยเขาสามารถแบบขึ้นชั้น2เข้าไปห้องนอนเข้าได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นโถงบันไดใหม่ที่เราใส่เข้ามาจริงๆเป็นไอเดียของ owner แหละว่าเขาอยากได้แบบเพิ่มบันไดขึ้นมาอันนึงจริงๆคือบ้านนี้เราอาจจะเห็นวิธีคิดการเปลี่ยนพื้นที่ที่เป็นห้องให้กลายเป็นพื้นที่ส่วนกลางหรือพื้นที่แบบเซมิเอาท์ดอร์พื้นที่เอาท์ดอร์มากขึ้นแต่เขาต้องบอกว่ามันสุดท้ายแล้วมันได้ใช้งานจริงนะแล้วมันก็ทำให้การใช้ชีวิตภายในบ้านมันสมูทหรือว่ามันมี experience ใหม่ๆมากขึ้นด้วยทีนี้มีอย่างหนึ่งที่อยากถามคือทีวีตรงนี้ฮะทำไมมันถึงลงไปต่ำแบบนี้มันมีความต้องการอะไรยังไงไหมฮะจริงๆมาจากตอนโจทย์ตั้งแต่แรกเลยคือพอเขาอยากจะจอดรถเข้ามาเสียบเข้ามาตัวให้เป็นที่จอดรถที่แบบสแต็กแบบเรียงกันเพราะฉะนั้นโจทย์อันนึงคือเขาอยากได้กระจกบานใหญ่สามารถแบบเห็นรถได้คันนึงอย่างน้อยๆอ๋อคือหมายถึงเป็นฟีลลิ่งเหมือนแบบอยู่ลิฟวิ่งแล้วก็เห็นรถเหมือนเป็นโชว์อะไรอย่างงี้ด้วยใช่เป็นโชว์สักคันนึงแล้วก็อยากให้ห้องเนี้ยมันยังคงความโอเพนอยู่ก็คือสามารถมองทะลุไปได้เพราะถ้าเห็นว่าตรงนี้มันจะไม่มีแบบคอนโซลทีวีที่แบบเหมือนลิฟวิ่งรูมปกติที่มีคอนโซลมีอาจจะมีโฮมเธียเตอร์อะไรแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบของที่แบบเขาคิดมาแล้วว่าแบบถ้าอยากได้ฟีลลิ่งของการเปิดเห็นความโล่งของโถงบันไดเนี่ยอยากให้มีทีวีสักอันหนึ่งที่สามารถพับเก็บได้ก็ไปหาทีวีอันนี้มาแล้วก็ตั้งใจหามาจนตั้งใจหามาที่เป็นแบบทีวีที่เหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ถ้าไม่ใช้คือเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์พีซชิ้นหนึ่งครับจริงๆต้องแอบบอกด้วยว่าคือเจ้าของเขาก็มีน้องแมวอยู่นะใช่ครับคือส่วนตัวพี่ก็เลยรู้สึกว่าพอเขานั่งในห้องนี้เนี่ยนอกจากได้มองรถแล้วอ่ะเหมือนตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของแมวด้วยนะใช่เป็นพื้นที่ไม่รู้เราคิดเองแบบฟีลเหมือนแบบคาเฟ่แมวเราก็เห็นความเป็นไปความเคลื่อนไหวของน้องๆเขาเลยจริงๆเป็นบันไดคนด้วยเป็นบันไดแมวด้วยบันไดแมวก็จะปีนป่ายอะไรตรงนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีเหตุผลเมคเซนที่โอเคการที่ทีวีมันสามารถลงมาเก็บแบบนี้ได้นะพอตอนปลดรีโมทเลยก็ขึ้นมาอะไรแบบนี้ใช่ครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ก็เราขึ้นไปดูชั้น2กันครับครับตอนนี้ซิงก็พาขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับเมื่อกี้จากโถงบันไดพอขึ้นมาเนี่ยมันจะมีห้องนึงก่อนนะครับตรงนั้นนี่คือเป็นห้องอะไรนะฮะจริงๆความตั้งใจแรกของเจ้าของคืออยากให้เป็นห้องนอนแขกก็คือในบ้านเนี่ยมันจะมีห้องนอนแค่2ห้องก็คือห้องหนึ่งก็จะเป็น master bedroom ของทางเจ้าของอีกห้องนึงก็เขาลีฟไปเป็นห้องนอนแขกแล้วก็มีห้องน้ำในตัวแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นห้องแมวไปแล้วครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ก่อนที่จะเข้าไปถึงห้องนอนหลักนะก็จะเป็นเหมือน family room ห้องนั่งเล่นของห้องนอนหลักก็จะในวิงส่วนตัวของห้องนอนหลักก็จะเป็นแบบมีห้องนี้ที่เป็นแบบ Family Room อยู่ฝั่งซ้ายอีกส่วนหนึ่งเป็น Terrace ที่แบบเฟซหน้าบ้านก็จะแบบอยู่ฝั่งขวาก็จะเป็นเหมือนเป็น Private Quarter ของเจ้าของครับอย่างพื้นที่ส่วน Family ตรงนี้เนี่ยตอนที่เรามาดีไซน์กันมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างไหมจริงๆของเดิมก็คือเหมือนเป็นห้องนอนแล้วก็จริงๆถ้าเห็นกรอบของห้องเนี่ยจริงๆแทบจะเป็นของเดิมหมดเลยคืออย่างตัวPorch Window เนี่ยก็จะเป็นเหมือนส่วนที่ยื่นเข้าไปของบ้านเดิมซึ่งเราก็รีดีไซน์ตัวฟาซาดรีดีไซน์ตัวหน้าต่างใหม่ครับแล้วก็เราก็พุชเหมือนกับใส่ตัวตั้งเข้าไปให้เป็นที่นั่งแบบริมหน้าต่างครับนั่งนอนอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ครับผนังแล้วก็พยายามดีไซน์ให้มันสามารถพลิกเปิดแบบ
ยังมีสามารถมีความ private ที่แบบปิดได้แล้วก็ถ้าอยากให้มันเชื่อมต่อกันก็สามารถแบบพลิกเปิดเป็นแบบบานฟลิปเปิดได้ครับก็คือตรงผนังด้านนี้นะจริงๆมันเป็นทึบแหละใช่มีอยู่3บานด้วยกันแต่ว่าก็คือพลิกเปิดได้ใช่ถ้าทึบก็คือเหมือนเป็นผนังไม้ทึบได้เลยปิดหมดเลยปิดหมดเลยครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามคือเรื่องของ Space ชั้น2จะเห็นว่าโหความสูงจากพื้นถึงฝ้าที่สูงมากเลยนะแล้วฝ้าก็จะเป็นเหมือนจั่วอย่างนี้ไปเลยใช่ก็เราก็ตีฝ้าแนบตัวหลังคาเดิมไปเลยของเดิมเป็นอย่างนี้ป่ะฮะหรือว่าฝ้าเขาของเดิมเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็รีดีไซน์ตัว material ใหม่แต่ว่าจะมีแบบถอนฝ้าบางส่วนว่าถ้าเกิดมันสูงหมดมันอาจจะแบบทำให้ห้องนี้มันดูโล่งโจ้งแบบให้มันอยากให้ห้องมันดูแบบเฟรนลี่โคซี่ขึ้นเพราะฉะนั้นบางส่วนเราจะซับฝ้าลงมาก็คือแบบทำให้บางส่วนฝ้าเตี้ยอยู่แล้วก็พุชฝ้าบางส่วนขึ้นไปสูงเพื่อให้มันแบบมีสเปซโล่งขึ้นครับอย่างตัวเบย์วินโดว์ก็พยายามถอนฝ้าลงมากดมาให้มันเหมือนเป็นแบบช่องหน้าต่างที่แบบมีต่างข้างล่างมีฝ้าด้านบนที่แบบdefineตัวพื้นที่ได้ครับเดี๋ยวให้ซิ่งพามาดูมุมนี้หน่อยนะฮะครับก็พอดีเมื่อกี้พูดถึงหลังคาใช่ไหมเราก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นมุมนี้นะฮะจริงๆแล้วในส่วนของพวกแผงหลังคาอะไรต่างๆนี่มีการแบบเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจริงๆก็คือคงของเดิมไว้ด้านหลังเราแทบไม่ได้เปลี่ยนเลยคือเราเปลี่ยนแค่ material finishing ตัวองศาหลังคาที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือของเดิมหมดเลยเพราะงั้นมันจะเป็นโครงเดิมโครงหลังคาตัวเดิมแล้วเขาก็ซ้อนกันแบบนี้อยู่แล้วใช่ตัวบ้านเดิมก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยแล้วเราก็แค่ปรับตัว material finishing ใหม่หมดทั้งแบบผนังทั้งฝ้าเพดานหลังคาตัวหลังคาเนี่ยทางเจ้าของบ้านก็อยากได้แบบแมททีเรียลที่แบบสเปเชียลขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเหมือนภาพรวมของตัวบ้านที่บอกว่าเขาอยากให้แบบมีความยูนิคครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะเป็นแมททีเรียลแบบไม้ซีดาที่แบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอามาทำบ้านกันเผื่อจะใช้พวกงานรีสอร์ทครับก็พอเห็นอันนี้ก็อุนก็ชอบก็เลยแบบอยากเอามาใช้ครับสีมันจะซีดๆไปบ้างตามกาลเวลาแดดเมืองไทยเจอปี2ปีซีดแล้วแต่ว่าพอซีดมันก็จะเป็นสีแบบมีความแบบเหมือนซับเทิลขึ้นเป็นไม้ที่แบบผ่านการเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความสวยไปอีกแบบหนึ่งครับแล้วอย่างลักษณะของหลังคาแบบนี้ที่มันซ้อนกันถามถึงเวลาฝนตกนิดนึงก็คือลงไปตรงขอดกลางจริงๆถ้าเห็นว่าหลังคาจะไม่ได้มีรางน้ำก็คือเราก็แบบให้มันไหลลงไปขอดกลางที่เป็นแบบธรรมชาติไปเลยครับแต่ว่าในเรื่องของการระบายด้านล่างอะไรก็คือไม่มีปัญหามันก็ไม่ได้ถึงขั้นจะแบบล้นออกมาใช่เพราะมันข้างล่างแบบตัวบ่อมันจะมีพวกแบบตัวปั๊มน้ำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพวกตัวกรองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ซิ่งพูดต่อถึงดีไซน์ของหน้าต่างก็จะเห็นว่ามันมีความพิเศษแล้วก็ดูแตกต่างเป็นคนละมุมโทนกับด้านล่างที่บอกว่าเป็นอลูมิเนียมนี่นะใช่ก็อย่างที่บอกก็ตัวด้านล่างเราอยากให้มันเปิดแบบวิธีเปิดจะไม่เหมือนกันละข้อหนึ่งคือด้านล่างคือเราอยากให้มันเปิดได้กว้างที่สุดเพื่อแบบทำให้แบบความโฟลว์ของข้างนอกข้างในมันต่อเนื่องกันแต่ข้างบนพอเป็นฟังก์ชันที่แบบค่อนข้าง private นิดนึงเพราะฉะนั้นตัวภาษาของหน้าต่างจะเปลี่ยนเป็นบานเปิดซึ่งมันก็จะเป็นบานเปิดที่เล็กๆก็คือเป็นภาษาบ้านเดิมที่แบบเป็นบานไม้ที่แบบมีตัวขั้นที่เป็นวงกบขั้นแล้วก็เราเปิดได้ทีละบานเล็กๆแล้วก็พอบานเล็กแล้วยังต้องเล็กลงไปอีกก็คือซับด้วยตัวแบบทอนภาษาของตัวช่องเปิดว่ามันมีลูกฟักทำให้เป็นลูกฟักไม้ทีเลยทีซี่เล็กๆแล้วก็ให้มันดูแบบเหมือนเป็นระแนงกึ่งเพื่อแบบให้มันดูแบบภาษามันโคซี่ขึ้นกับตัวฟังก์ชันความ private ของตัวบ้านครับมันจะมีกลิ่นความเป็นไทยเข้ามามีความ tropical ความไทยความพื้นถิ่นนิดนึงครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยใช่ไหมที่ใช่ก็คือพอมันเป็นหน้าต่างบานเปิดคือเราอยากให้หน้าต่างมันเปิดได้สูงแต่ว่าด้วยความที่พอเปิดสูงปุ๊บต้องมีราวกันตกที่แบบเซฟตี้หน่อยเซฟตี้กันตกแต่คราวนี้เราไม่อยากได้หน้าต่างที่บานเมตรนึงแล้วแบบสูงขึ้นมาเมตรนึงเราอยากให้มันลงไปเตี้ยกว่านั้นแล้วก็ด้วยความ proportion ภาษาแบบอยากให้มันมีตัวหน้าต่างฟิกด้านล่างแล้วก็พยายามดีไซน์ให้มันเป็นแบบมี proportion ของหน้าต่างฟิกด้านล่างแล้วก็สูงขึ้นมาเป็นราวกันตกระดับประมาณ90เซนตรงนี้แล้วก็เราก็อินทิเกรตตัวแบบเหมือนรวมตัวราวกันตกกับตัวบานไม้เข้าไปเลยเป็นแบบบานเดียวกันไม่ต้องมีราวกันตกแยกอีกอันหนึ่งครับก็ดูน่าสนใจนะฮะแล้วก็ดูลงตัวดีที่สำคัญคืออย่างตรงเนี้ยที่ซิ่งดีไซน์ไปในส่วนของห้องนอนเองก็
ใช้เป็นแพทเทิร์นดีไซน์แบบเดียวกันใช่ครับแล้วก็อย่างฝั่งโน้นที่เป็นเทเรสเนี่ยก็คือเหมือนเราล้อกับตัวลากอนโตะเนี่ยใช่เหมือนเราล้อเป็นตัว U ไปแล้วก็เหมือนตัวฝั่งที่มันเป็นเทเรสเราก็เหมือนแค่ดึงตัวหน้าต่างออกไปก็คือมันก็จะเป็นแบบภาษาของเราก็ตกไม้ไปเลยครับอยากจะถามซิ่งเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของผนังฮะอย่างพอเข้ามาด้านในเราจะเห็นว่าโทนสีของผนังที่มันดูมีความเป็นเบจเป็นครีมหรือเป็นขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วมันมีโทนที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มี texture ด้วยจริงๆตรงนี้มันเป็นวัสดุอะไรยังไงแล้วก็ทำไมเราถึงเลือกให้เป็นแบบนี้ทำไมไม่เป็นแบบเรียบๆไปเลยครับตัวจริงๆตัวบ้านหลักๆสีทาผนังมันจะมี3สีที่เราอยากให้มันตัวบ้านมันไปด้วยกันกับตัวไม้สักก็เลยเลือกตัวสกรีมสีมาที่มันออกแบบเอิร์ธโทนบ้างออกแบบสีที่มันแบบไม่ได้บ้านขาวแบบธรรมดาเพราะฉะนั้นด้วยความที่เราอยากให้มันดูท็อปิคอลด้วยแทนที่จะเป็นแบบก่ออิฐฉาบปูนเรียบทาสีเรียบๆธรรมดาเนี่ยมันมีความเท็กเจอร์มีความสากแล้วมันทำให้เกิดมีมิติของตัวผนังที่แบบแต่ละลายที่ในบ้านเนี่ยจะมีประมาณ3สีมีเท็กเจอร์2สีซึ่ง2สีเนี่ยก็จะเป็นคนละแบบคนละลายแล้วก็ตัวเท็กเจอร์ถ้าดูใกล้ๆมันจะมีเม็ดหินด้วยตัวนี้มันช่วยเพิ่มมิติของตัวสีให้มันแบบดูมีความเดปของมิติสีที่มันต่างจากสีธรรมดาครับคืออย่างที่พี่ดูเนี่ยอาจจะมีอย่างแมสตรงนึงที่เหมือนเป็นผนังเรียบๆแล้วพ่นสีให้นูนออกมาเพิ่มกับอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเหมือนมันโดนมันปาดมันปาดนะแล้วก็เหมือนบุ๋มลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันเหมือนนูนต่ำเข้ามากับลึกเข้าไปนิดนึงมันจะเป็นเหมือนแบบลายเหมือนเป็นลายของผนังที่มันทำให้เกิดแบบมิติของผนังที่มันแบบน่าสนใจขึ้นแล้วก็ด้วยความที่สีด้วยจริงสีเนี่ยเลือกกันแบบทาหน้างานน่าจะประมาณ3 รอบได้ก็คือมาเทสดูอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆแบบเลือกตัวตอนที่ดีไซน์กันก็เลือกแล้วพอมาหน้างานเนี่ยเทสอีก 3-4 รอบกว่าจะได้แบบสีที่มันแบบมันแมทชิ่งกับไม้มันไปด้วยกันกับมูดแอนด์โทนของตัวบ้านเพราะที่เห็นพอมันอยู่เป็นสีภายนอกเนี่ยมันอยู่พร้อมกับข้อ1คือหน้าต่างไม้ข้อ2คือหลังคาไม้ซีดามันก็แบบเหมือนรวมๆแล้วมันกว่ามันจะกลมกล่อมแบบให้มันไปด้วยกันมูดแอนด์โทนเดียวกันก็ผ่านการเลือกแบ็กแอนด์ฟอร์กับแบบเจ้าของมาดูกัน3 รอบกว่าจะได้แบบแมทชิ่งโทนนี้อะไรเงี้ยครับจริงๆคือมันก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าโอเคเราคงรู้ว่ามันอยู่ประมาณโทนนี้แหละเพียงแต่ว่ามันจะต้องเป็นเบอร์ไหนอะไรแล้วก็เวลาแสงลงโดนก็แบบนึงเวลาไม่เจอแสงก็แบบนึงแต่อย่างข้างล่างชั้น1เนี่ยเสาที่คือค่อนข้างจะขาวเลยใช่ค่อนข้างจะขาวมันก็จะมีสีครีมเรียบไอตัวครีมเรียบด้านล่างกับผนังภายในจะสีเดียวกันอันนี้จะเป็นเบสครีมที่แบบให้เป็นแบบส่วนที่แบบใช้งานภายในไม่ขรุขระขนาดนั้นเท่าข้างนอกแต่จะมีบางส่วนที่แบบอย่างโถงบันไดที่แบบมีสีขรุขระเพิ่มเข้ามาก็คือเหมือนเราอยากให้แบบความข้างนอกข้างในมันเบลนด์เข้าหากันบางส่วนเนี่ยจะใช้สีเท็กเจอร์เข้ามาภายในบ้างครับจากพื้นที่ Family Area ครับตอนนี้เราก็ลงมาที่ขอด้านล่างอีกครั้งนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอยากจะให้ซิ่งเล่าถึงพื้นที่ Terrace บริเวณที่เชื่อมต่อห้องนอนหน่อยครับก็เหมือนที่เราบอกว่าเราเอาห้องนอนออกไปห้องนึงอันนี้ก็เป็นโจทย์ของทางเจ้าของว่าอยากได้แบบ Terrace ที่เอาไว้ใช้แบบนั่งพักผ่อนสังสรรค์ฟังก์ชันมันก็จะมีตัวที่แบบเหมือนเป็นที่นั่งพักแล้วเราก็ดีไซน์ให้เป็นแคร่กลืนไปกับตัวกันศาสตร์หน้าบ้านคือให้มันเป็นเหมือนเป็นที่นั่งที่แบบเหมือนเป็นชานใช้ภาษาของบ้านเก่ามาก็คือแบบเป็นแบบภาษาที่เป็นแคร่ไม้ติดกับตัวค้ำยันอันนี้คือเป็นภาษาของบ้านเดิมเลยที่เราอัดแอปมาใช้ก็จะเป็นแบบเหมือนจริงๆคือเป็นกึ่งที่นั่งเอาท์ดอร์แล้วก็เอาไว้ใช้ชมวิวแบบปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ access ได้จากตัวบันไดเก่าที่เราเล่าไปแล้วว่าแบบการที่เก็บบันไดเก่าไว้ก็คือเอาไว้ใช้ access พื้นที่ตัวเนี้ยให้ขึ้นไปโดยไม่ต้องเดินผ่านบันไดใหม่เดินผ่านห้องนอนที่เป็นส่วน private ของเจ้าของครับสมมติถ้ามีเพื่อนมาปาร์ตี้ก็ใช่สามารถใช้ตัวบันไดอันเนี้ยชูดขึ้นไปชั้น2แล้วก็ใช้ตัวนี้โดยไม่ต้องแบบเดินเข้าไปในห้องนอนชั้น2ที่เป็นห้องส่วนตัวของเจ้าของครับแล้วก็นอกนั้นบริเวณเทอร์เรสเองเห็นจะมีฟังก์ชันเหมือนแบบอ่างอาบน้ำด้วยใช่ไหมน้ำเอาดอเป็นของที่แบบทางเจ้าของอยากได้แบบเอาไว้ใช้ซึ่งเขาว่าใช้จริงๆแบบก็เป็นแบบอ่างอาบน้ำเอาดอไปแช่น้ำตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้ได้เลยก็มีทำ partition กั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นแบบห้องเหมือนแบบเป็น laundry ซักผ้าใช่ไหมครับมีเราซ่อนส่วนที่เป็น laundry ซักผ้าไว้ด้วยแล้วก็แบบมันสามารถไปซักผ้าข้างบนแล้วก็ตาก
แดดข้างบนตรงนั้นได้เลย ครับ ครับแล้วก็ซ่อนให้มันกลมกลืนไปกับตัวผนังใช้ตัวประตูที่เป็นบานเฟียมไม้ซ่อนเข้าไปในผนังครับซึ่งก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆเทอร์เรสเนี่ยเป็นห้องนอนมาก่อนใช่เป็นห้องนอนก่อนแต่ว่าเราก็เปลี่ยนใหม่เลยใช่เพราะจะเห็นว่าแบบมันมีคานของตัวคอนกรีตเดิมอยู่ถ้าเห็นว่าคือมันมีตัวเฟรมของคอนกรีตเลยที่เป็นแบบซึ่งเราต้องเก็บไว้เราไม่สามารถไปรื้อเอาได้เพราะมันเกี่ยวกับการความแข็งแรงของโครงสร้างโดยรวมในตัวบ้านซึ่งอันนี้เป็นของที่แบบเราคอนเซิร์นอยู่แล้วในงานรีโนเวทครับจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าน่าสนใจก็คือบ้านหลังนี้จริงๆ before เองก็เป็นบ้านที่มีคอร์ดแหละนะแต่ว่าพอ after แล้วเนี่ยสิ่งที่ซิ่งกับทาง owner ทำเนี่ยพอมีการปรับเปลี่ยนแบรนด์แล้วก็มีการขยายมีการชิปส่วนของพื้นที่อะไรต่างๆแนวผนังอะไรเงี้ยมันทำให้บ้านที่มีคอร์ดเหมือนกัน2หลังเนี่ยแต่ว่าบรรยากาศภายในหรือสเปซมันแตกต่างกันเยอะเลยแล้วก็รวมถึงภาษาทางสถาปัตยกรรมที่เลือกมาใช้อะไรเงี้ยก็ทำให้เราเห็นว่าบ้านที่แบบดูว่ามันเหมือนจะเหมือนกันนะแต่สุดท้ายมันสามารถรีโนเวทแล้วปรับเปลี่ยนให้มันแตกต่างได้นะอะไรเงี้ยก็จริงๆต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกว่าพอเจ้าของบ้านมีอินพุตค่อนข้างเยอะกับในโจทย์ในแบบความชัดเจนในการแบบของที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาดีไซน์บ้านจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่การที่สถาปนิกทำแล้วเอาไปเสนอโอเนอร์มันเหมือนการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าของบ้านกับสถาปนิกมันเหมือนแบบ back and forth กันแบบโอเนอร์อินพุตเข้ามาบางอย่างเราก็เอาอันนั้นอ่ะมาจัดการมาดีลในของที่เราแบบมีความรู้ input ใส่เข้าไปถ้ายิ่ง owner มีความชัดเจนเท่าไหร่ของที่เขาต้องการมันก็ยิ่งทำให้สถาปนิกเห็นภาพชัดเจนว่าเราจะปรับไปใน direction ไหนแล้วเราจะมี final ที่แบบเห็นตรงกันง่ายขึ้นในระหว่างทางครับเพราะงั้นนะต้องเรียกว่ามันเป็นการทำงานระหว่างเจ้าของบ้านกับสถาปนิกเป็นทีมเดียวกันทั้งเจ้าของบ้านสถาปนิกเอนจิเนียร์แล้วก็รวมถึงผู้รับเหมาด้วยมันก็แบบเหมือนทำงานร่วมกันมันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนออกแบบบ้านครับ